สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกล่องกระดาษนะครับผมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วครับผมจะนำพวกกล่องนี้มาทำเป็นลักษณะของกล่องลิ้นชักกันแล้วครับใช้งานใส่ของได้อเนกประสงค์ครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกล่องกระดาษเหลือใช้